นุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสวัสดีค่ะเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสภาพอากาศกับสุธิดาพยากรณ์ค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะเลยนะคะดูแลสุขภาพกันดีไม่น่าในช่วงนี้ยิ่งในช่วงวันที่22ถึง26พฤษภาคมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างฝนจะเพิ่มมากขึ้นค่ะแถมยังมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมขณะที่พี่น้องชาวใต้ก็ต้องระมัดระวังการเดินเรือด้วยนะคะเพราะว่าช่วงสัปดาห์หน้าคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงสูง 2-3 เมตรส่วนอ่าวไทยไม่ต่างกันเลยค่ะคลื่นสูง2เมตรเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงวันที่23-26พฤษภาคมจะมีความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวเกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอลและทะเลจีนใต้ทำให้มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะมาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันต่อค่ะที่ภาคเหนือนะคะตอนกลางวันก็ยังร้อนแต่ว่ามีฝน 10% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด25องศาสูงสุด39องศาค่ะภาคอีสานมีฝนอยู่ 30% ของพื้นที่แถมลมกระโชกแรงด้วยอุณหภูมิต่ำสุด24องศาสูงสุด37องศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีฝน 20-40% ของพื้นที่เลยล่ะค่ะอุณหภูมิต่ำสุด24องศาและสูงสุด37องศาค่ะลงไปกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้าง 60% เลยนะคะฝนของพื้นที่นี้อุณหภูมิต่ำสุด24องศาสูงสุด35องศาค่ะส่วนฝั่งอันดามันไม่ยอมแพ้กันเลยค่ะมีฝนมากถึง 70% ของพื้นที่แถมฝนตกหนักบางแห่งด้วยอุณหภูมิต่ำสุด23องศาและสูงสุด33องศาค่ะกลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆมากกับฝน 20% อุณหภูมิต่ำสุด26องศาและสูงสุด37องศาค่ะส่วนคุณภาพอากาศวันนี้นะคะคุณผู้ชมสบายๆกันเลยค่ะโดยเฉพาะแถวอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ววันนี้มาวินฝุ่นแค่4ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเองส่วนในกรุงเทพและปริมณฑลแข่งกันมา3เขตค่ะทั้งเขตจอมทองราชเทวีและเขตบางคอแหลมฝุ่นเบาๆก็แค่6ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะขณะที่การกระจายตัวและปริมาณฝนลดลงยกเว้นภาคอีสานและภาคใต้ฝนหนักสุดอยู่ที่พังงาค่ะวัดได้61มิลลิเมตรรองลงมาคือที่ขอนแก่นและจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมคะภัยใกล้ตัวในยามหน้าฝนแบบนี้ผู้ปกครองจะต้องระมัดระวังดูแลลูกหลานให้ดีเลยนะคะอย่าปล่อยให้เจ้าตัวเล็กเล่นน้ำตามลำพังเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยระดับน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมมีความเชี่ยวแรงแล้วก็จะเป็นอันตรายได้ค่ะเช่นเดียวกับสถานการณ์โควิดเจ้าตัวร้ายขอเลยนะคะขอจริงๆอย่ากาดตกสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแบบนี้ค่ะเราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะอย่าติดเลยนะคะโควิดมาติดสุธิดาพยากรณ์ดีกว่าค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย